วัสดีทุกท่านครับของโฟกัสคลิปนะหน่วยคือขยะในคลิปนี้เป็นขวดพลาสติก 1.5 ลิตรนะครับผมเป็นขวดน้ำดื่มที่เราไม่ได้ใช้แล้วทีนี้จะนำมากลับมาทำประโยชน์ใช้สอยต่อครับในครัวเรือนนะครับติดตามชมกันนะครับจากขวดพลาสติกขวดน้ำดื่ม 1.5 ลิตรครับ